ต่อไปเราจะมาดูห้อง3/2นะคะมันอยู่ข้างหลังเตียงนอนเป็นเตียงนอน5 ฟุตเตียงใหม่นะคะนี่ค่ะเป็นระบบสปริงนอนไม่ยวบนะคะมีเตียงมีแอร์นี่ค่ะแอร์แล้วก็มีห้องน้ำนะคะฝักบัวเดี๋ยวเรามาทดสอบเตียงนอนประสีทดสอบเตียงนอนหน่อยประสีแสดงหน่อยสิทดสอบเตียงนอนนุ่มนอนได้โอเคอยู่